ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาใช้หลุยส์วิตตองทุกคนหรือเปล่าไม่จริงค่ะใครมีเงินเราก็ต้องทำตัวปกติไม่งั้นจะโดนบูลลี่ค่ะคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองดีที่สุดในโลก คนฝรั่งเศสกินนกพิราบมันเป็นเดลิคาซี่ค่ะคิวเขาโหมดแล้วนะ คนฝรั่งเศสกินนกพิราบเขาว่ากันว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยไม่แคร์นักท่องเที่ยว I hate it here. It just make me feel stupid, you know, like why do I want to travel here? อยู่ฝรั่งเศสเนี่ยห้ามกินเร็วพักเที่ยงเนี่ยที่ฝรั่งเศสพักเที่ยงได้เกือบ2 ชั่วโมงเลยนะคะใช่ฮะนี่คือประเทศที่ผมอยากทำมานานมากแล้วครับทุกคนและประเทศนี้คือประเทศฝรั่งเศสก่อนหน้านี้เคยทำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วมันไม่หนำใจแล้ววันนี้เราได้ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสมาแล้วนะครับแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับค่ะพลอยนะคะคือประเทศนี้มีทั้งอาหารวัฒนธรรมแฟชั่นแลนด์มาร์คสำคัญเราต้องพูดคุยกันเยอะมากเลยนะวันนี้พร้อมไหมคะพร้อมครับ ไม่พี่เราพร้อมหรือเปล่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาใช้หลุยส์วิตตองทุกคนหรือเปล่าพูดถึงหลุยส์วิตตองเนี่ยก็เป็นกระเป๋าแบรนด์ดังที่มาจากฝรั่งเศสช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่ามันจริงไม่จริงยังไงประเทศฝรั่งเศสส่วนใหญ่แล้วเขาจะพยายามไม่ติดแบรนด์อ้าวใครมีเงินเราก็ต้องทำตัวปกติไม่งั้นจะโดนบูลลี่ค่ะเดี๋ยวไม่ I don't get this concept ไม่เข้าใจครับการมีเงินคือไม่ต้องโชว์ก็ได้ค่ะเขาก็ซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีชีวิตที่ดี It tells a lot more ยังมีแบบบ้านอีกหลังหนึ่งที่แบบว่าต่างจังหวัดหรอมีเป็นแคสเซิลหรอเดี๋ยวนะมีแคสเซิลนี่คือยังไงแบบว่าเป็นชัตเติลค่ะตรงกลางเข้าไปก็จะเป็นร้านโล่งๆเหมือนที่สามารถขี่ม้าเพื่อจะมาส่งข้างหน้าแล้วข้างๆก็จะเป็นสวนใหญ่มากๆเลยโหดมากเขาไม่ได้คุยกันที่ว่า Product เนี้ยฉันสามารถ afford หรือซื้อได้กระเป๋าใบนี้300,000เขาพูดว่าบ้านฉันเป็นชาโตนะอาจจะตรงข้ามกับสังคมไทยประมาณนึงเลยนะเนี่ยบางคนถ้ามีเงินเขาก็จะแบบโชว์ออฟบางคนมองว่าแบบเป็น lifetime reward คนฝรั่งเศสเนี่ยเขามอง luxury brand ยังไงเขาก็มีมุมมองว่ามันเป็นสิ่งที่หรูหราเหมือนกันนะคะแต่แค่เขาไม่ได้ใฝ่ฝันหรือว่าพยายามที่จะเอาสิ่งนี้มาครอบครองเขาก็แค่ดูดีอะไรเงี้ยถือกระเป๋าส่วนใหญ่เขาชอบถือแบบกระเป๋าปกติเช่นลองชอมเราใส่แล้วรู้สึกแบบคนใส่ได้ทุกวันอะไรเงี้ยน่าสนใจคือคำถามที่เราตั้งเนี่ยมันเป็นคำถามที่แบบมันตั้งโจ๊กเฉยๆนะมีตังก็ซื้อไปเหอะมันไม่ผิดแต่ถ้าไม่มีตังเนี่ยเรื่องใหญ่กับการที่คุณเอา life saving หรือแบบเงินเก็บทั้งชีวิตไปซื้อสินค้าชิ้นหนึ่งที่แบบโอเคมีโลโก้แล้วซื้อเพื่อจะ please คนอื่นเนี่ยผมว่าไม่โอเคเขาว่ากันว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยขี้ judge yes or no จริงค่ะในธงฝรั่งเศสเนี่ยจะมี3 สีใช่ไหมคะหมายความว่า3อย่าง1คือ fraternité ผู้คนเราเป็นแบบพี่น้องกัน2คือ égalité ความเท่าเทียมกันอันที่3คือ liberté แปลว่า freedom เพราะฉะนั้นคนฝรั่งเศสเขาก็จะเน้นคำว่า freedom of speech อันนี้ไม่ต้องเถียงเลยนะมีเพื่อนฝรั่งเศสมาหลายคนแล้ว I don't like this I don't like that ขี้บ่นมากเลยนะสุดๆค่ะเปิดหนังสือพิมพ์มาก็บ่นละอุ๊ยประธานาธิบดีคนนี้ไม่ดีเลย มาคงไปเลยมาคงอย่างนี้ก็มีคนไทยบางครั้งอาจจะนึกถึงใจเขาใจเราแต่ความฝรั่งเศสคือสิ่งที่เราพูดก็คือสิทธิ์ของเรายูก็มีสิทธิ์ที่จะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่คุณสมมติทำอาหารมาเราไม่อร่อยถ้าเป็นคนไทยเราจะถนอมน้ำใจใช่ไหมแบบกินได้โอเคแต่นี้ก็คือมารยาทถูกไหมคะใช่ถ้าเรื่องมารยาทเราก็มีมารยาทเหมือนกันสมมติก็กินเราก็ต้องกินแล้วก็บอกว่าโอเคขอบคุณที่ทำอาหารให้กินแต่เรื่องความคิดสมมติเราคิดเห็นต่างกันเรื่องศาสนาเรื่องประธานาธิบดีคนนี้ดีหรือไม่อันนี้เราสามารถโต้เถียงได้ถึงเวลาเราลุกออกจากโต๊ะปุ๊บเราจะไม่ take it personal มันคือแค่ความคิดที่ต่างกันประเทศฝรั่งเศสก็เลยประเทศที่มีศิลปะค่อนข้างเยอะเพราะว่าคนกล้าที่จะแสดงออกมาเป็นศิลปะถูกไหมคะจริงเพราะว่าเขาได้ freedom มายากถ้าย้อนกลับไปก็คือพระเจ้าหลุยส์ที่16ซึ่งประชาชนไม่ค่อยพอใจกับคิงคนนี้เขาก็เลยเลือกที่จะประหารการประหารครั้งนั้นทำให้เปลี่ยนคนฝรั่งเศส mindset ว่าฉันต้องสู้เพื่อสิทธิประโยชน์ของฉันคือที่น้องเขาพูดเนี่ยคนฝรั่งเศสเขาแวร์เรื่อง freedom มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทั่วโลกเขาค่อนข้างแซวกันว่าถ้ายูอยากจะไปดู protest หรือ mob หรือแบบว่าการประท้วงหรือ movement อะไรบางอย่างเนี่ยฝรั่งเศสนี่คือผู้นำเรื่องนี้เลยอันดับ1เลยค่ะคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาดื่มแต่น้ำแร่เหรอไม่จริงค่ะนี่แซวเล่นนะคือเราก็รู้มาว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขาอยู่ติดแบบเทือกเขาแอลป์แล้วเขาก็เคลมว่าแบบน้ำแร่บริสุทธิ์อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยอยากรู้ว่าเนี่ยน้ำแร่ดังๆอย่าง Perrier Evian กับแบรนด์นี้อ่านว่าอะไร Perrier จะคนละ67 บาทเดี๋ยวกลายเป็นคนละ100เลยเพราะอ่าน Perrier เขาดื่มมันเยอะไหมเยอะค่ะแต่ว่าเขาจะไม่ได้ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะน้ำที่เข้ามาในน้ำประปาก็คือน้ำมาจากเทือกเขาค่ะน้ำแร่แต่ถ้าอยู่ในเมืองอย่างปารีสนะคะก็คือน้ำกรองนะคะ
พี่ชอบมากเลยน้ำแร่แบบสปาร์คลิงอะไรเงี้ยแบบ ที่ลูกเขาจะถามไหมเอาสปาร์คลิ่งหรือสติล พนักงานเขาจะเดินมานะคะ แล้วเขาจะบอกว่า est-ce que vous voulez de l'eau pétillante ou plate pétillante แปลว่าน้ำซ่า plate แปลว่า still มีประโยชน์นะเดี๋ยวพี่จะจำเปเทียวเพราะพี่ชอบน้ำซ่า ใช่ เมืองฝรั่งเศสเนี่ยโรแมนติกจริงหรือเปล่าพอพูดถึงฝรั่งเศสปารีสหอไอเฟลเนี่ยคนไทย relate กับความโรแมนต์หรือโรแมนติกอะและหลายคนเนี่ยไปขอแต่งงานหรือแบบ propose กันที่แบบไอเฟลทาวเวอร์อะไรเงี้ย เขาให้ความสำคัญความรักนะ ยังไง เหมือนความรักต้องเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตที่เขาต้องมีมัน appreciate อะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ แต่ผู้ชายฝรั่งเศสโรแมนติกไหมพลอยว่าไม่ค่อยนะ เท่าที่เห็นจากเพื่อนๆคบนะอะไรเงี้ยใช่ไม่ค่อย แต่พลอยว่าอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมมากกว่า ด้วยวิวทัศน์ด้วยทุกอย่างมันก็ดูแบบสมมติแค่ผู้หญิงขึ้นมานั่งบนสกูตเตอร์ขับไปในปารีสดูวิวมันก็สวยแล้วอะเนาะมันก็แบบว้าวแล้วอะแต่อย่าไปมองพื้นนะคะสกปรกมากหนูปรึบๆนะ ขนลุกมาก เสียงดังกึกกักกึกกักกึกกัก Oh my god! Ratatouille! อ๋อ มันเลยมีการ์ตูนและคาทูยี่ไง แน่นอน We just need to work out a system so that I do what you want. We can be the greatest chef in Paris. คอนทราสต์มากอะพี่แอบเห็นแบบว่าเขาเตือนกันนะว่าถ้าไปปารีสหรือไปหอไอเฟลเนี่ยห้ามไปซื้อเครปที่ใกล้หอไอเฟล ใช่ เพราะเขาบอกว่าคนทำเครปอะเขาเก็บอินกรีเดียนต์หรือผลไม้อะใต้ท่ อ๋ อ ออัน เล นี้ ย เคยเห็นค่ะหมายถึงว่าเห็นออนไลน์นะไม่เคยเห็นชีวิตจริง แต่อีกอย่างที่ไม่ควรไปซื้ออะไรแบบนี้ เพราะว่าเหมือนแบบจริงๆ ถ้าอยากกินอาหารที่เป็นเครปจริงๆอ่ะควรไปเป็นร้านอาหารเลย มันจะมีร้านอาหารโดยเฉพาะเลยชื่อว่าเครปรี่แล้วก็จะมีหลากหลายเมนูทั้งคาวกับหวาน ใช่ อ่ะถ้าจะไปฝรั่งเศสนะอย่าไปซื้อเครปแบบสตรีทเครป ใช่อดทนนิดนึงไปร้านอาหารดีกว่า คนฝรั่งเศสเนี่ยเขาไปเที่ยวหอไอเฟลไหมเขาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ลูฟร์หรือเปล่า พลอยว่าไปนะคะอุ้ยไปดูหอไอเฟลคืออะไร ทัศนศึกษาแต่รูฟค่ะจริงๆ ต้องไปมากกว่า1 ครั้ง เดินไม่หมดค่ะต้องค่อย อ้าว ๆแล้วก็ไปพวกแบบมิวเซียมต่างๆเขาก็จะไปเพราะว่าเขาจะไปอัปเดตว่าแบบมีเอ็กซิบิชันอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเปลี่ยนทุกๆซีซั่นสมมติช่วงนี้เป็น Schiaparelli ช่วงนี้เป็น Dior ที่ผมเข้าใจนะ เวลาเราไปเที่ยวเราก็จะไปสัมผัสแลนด์มาร์กอย่างเช่นหอไอเฟลไปลูฟร์สักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยมันมีมิวเซียมอื่นๆไหมที่แบบจริงๆ คนไทยควรจะไปวิสิตนะหรือแบบ นี่ค่ะ เช่น เยอะแยะMusée des Arts Décoratifs ที่พูดไปแล้วก็ Musée de l'Orangerie เอาแล้วคนปารีสเขาไปเที่ยวไหนกันนะคะเสาร์อาทิตย์ ซื้อของกินเล่นอะไรเงี้ยสแน็คอะไรก็ได้ค่ะ หรือว่าอยากดื่มก็ซื้อมาเดินไปตรงริมแม่น้ำค่ะ แล้วก็นั่งลง แล้วก็รอพระอาทิตย์ตกสวยมากค่ะ นึกออก ใช่ เราดูหนังบ่อยเราเห็น เคยเห็นใช่ไหม มันจะเป็น คะ ซีนที่แบบคนฝรั่งเศสมานั่งกันสวยมากสวย ใช่ มาก ต้องลองไปเอง เขาเรียกแม่น้ำอะไรแม่น้ำ แม่น้ำแซน แม่น้ำแซน ใช่ค่ะปิกนิกไปวิ่งไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาชอบไปพาหมาไปเดินปารีสเป็นเมืองที่ pet friendly มากๆค่ะหมาขึ้นบัสได้ลงเมโทรได้หมดเลย คนฝรั่งเศสเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองดีที่สุดในโลกมันมีคำว่าแบบ French pride หรือความภาคภูมิใจแบบฝรั่งเศสอะ มีค่ะ มีนะ ไม่ใช่ทุกคนนะ ย้ำว่าไม่ใช่ทุกคน แต่ว่ามีค่อนข้างเยอะที่ไม่เคยออกจากประเทศฝรั่งเศสเลยแล้วเขาก็เลยคิดว่าตัวเองหรือประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่ดีที่สุด ประเทศฝรั่งเศสจะปลูกฝัง mindset ตั้งแต่เด็กๆว่า we're the best that there is to offer บอกว่าชาตินิยมสุดโต่งเลย สุดตรงถูกต้องค่ะ บางคนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ หรอ ใช่มาประเทศไทยอย่างเงี้ยมลภาวะโคตรเยอะเลยอะโคตรแย่เลยอะไรอย่างเงี้ย ลองไม่คอมเพลกับประเทศไทยได้ไหมเพราะว่ามันค่อนข้างคอนทราสต์มากอะ อังกฤษ อังกฤษกับประเทศฝรั่งเศสคือคู่แข่งมานานแสนนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนฝรั่งเศสจะชอบเน้นว่าอุ๊ยเธอแบบอาหารแบบกินไม่ได้เลยอะ นี่เหรออาหารอะไรอย่างเงี้ยจืดๆเพลนแต่คนอังกฤษก็จะบูลลี่ฝรั่งเศสเหมือนกันว่า บู แบ ล บ ลี่ว่าอะไร กินแบบกบเลยเหรอกินเอสคาโก้เหรอเธอประหลาดหรือเปล่าอะไร เดี๋ยวคน เงี้ย ฝรั่งเศสกินกบเหรอ ใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติ กินนกพิราบก็กินนะคะ เป็นเดลิคาซี่ค่ะมันอร่อยค่ะมันเป็นสิ่งที่แบบทำยากอะไรเงี้ย คิ้วขมวดแล้วนะ คนฝรั่งเศสกินนกพิราบเรารู้แล้วเราเคยเห็นคลิปไวรัลว่าแบบกินเสร็จแล้วแบบโอ้บงจูเม็กซี่แล้วแบบเฮ้ยนี่นกพิราบ Votre pigeon, monsieur. Pigeon? Notre spécialité. Bon appétit. Ah! No, I can't do it. I can't do it. I'm not French. นกพิราบจะไม่ใช่นกพิราบแบบในเมืองที่แบบกินทุกอย่างแบบไม่ใช่นะ เป็นนกพิราบเลี้ยงหรือว่าเป็นนกพิราบที่มาจากแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแบบ อ่าฮะ ใช่เลี้ยงในฟาร์ม คนไทยครับเปิดเมนูเนี่ยแปลดีๆนะบางทีเนี่ยสั่งไปจิ้มๆเนี่ยแบบอย่างเงี้ยขอ1 จานนกพิราบนะ นก ครับ พิราบนะคะ เขาว่ากันว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยไม่แคร์นักท่องเที่ยวคิดยังไงกับประเด็นนี้อ่ะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวไม่ใช่แค่ที่ไทยนะทั่วโลกเลยเขาก็บ่นกันว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยไม่ค่อยแคร์นักท่องเที่ยวเลย พลอยว่ามันคือ mindset ในการให้บริการที่แตกต่าง
ประเทศไทยคือ mindset ค่อนข้างที่จะแบบช่วยพร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดเวลา แต่ฝรั่งเศสค่อนข้างที่จะฉันแค่มาทำงานเพื่อจะมีเงินใช้ชีวิต don't live for work แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าถ้าออกต่างจังหวัดหน่อยเขาก็จะ nice ขึ้นนะคะเขาจะมีความ friendly ขึ้นค่ะนี่มองจากภายนอกนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าคนปารีสอาจจะไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าแบบ intense ต้องทำงานต้องแข่งขันเรียนมัธยมเข้ามหาลัยแข่งขันเข้ามหาลัยไปเรียนเสร็จเรียนจบออกมาต้องเรียนต่อโทเสร็จออกมาทำงานก็คือแข่งขันตลอดเวลาเลยก็คือชีวิตเขาเครียดอยู่แล้วค่อนข้างเครียดมากมากๆเลยเมืองนี้แข่งขันสูงพอมีนักท่องเที่ยวมาเขาก็รู้สึกว่าโอ้ชีวิตเขาก็เครียดแล้วใช่ฉันยังต้องมาดูแลคุณอีกหรออะไรอย่างเงี้ยคืองี้ผมไปเห็นวิดีโอใน TikTok มานะเขาบอกว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยรู้สึกว่า we don't owe you a good trip คุณมาเที่ยวใช่แต่เขาไม่ได้มีหน้าที่ในการมา please you ว่าโอเค you มา Paris you supposed to have a good time มันก็มีคำหนึ่งที่ฝรั่งเขาแซวกันว่าไปฝรั่งเศสเนี่ยอย่าคาดหวังมากคำนั้นเรียกว่า Paris syndrome ก็คืออาการที่เราคาดหวังมากเกินไปว่าฝรั่งเศสต้องโรแมนติกต้องเป็นเมืองคู่รักต้องดีอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายแล้วคาดหวังมากพอไปถึงปารีสจริงๆเนี่ยผิดหวังลองไปเซิร์ชดูมีจริงๆคำนี้ Paris syndrome ชีวิตจริงที่ปารีสเนี่ยมันเหมือนหนัง Emily in Paris ไหม Bonjour. Paris is the most exciting city in the world, and you never know what's going to happen next. เหมือนเขาแซวว่าแบบ Emily ป่ะแต่งตัวไม่เหมือนแบบเป็น middle class เพราะว่ามีเวลาในการแต่งตัวเยอะมากจริงเอมิลี่แต่งตัวแบบเบอร์มากเป็นจุดเด่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าที่ปารีสคนฝรั่งเศสไม่ได้แต่งตัวขนาดนั้นเขาแต่งตัวธรรมดากันมากๆเลยยิ่งช่วง winter time คือโค้ทดำสมมติเลนเป็นปารีเซียนกำลังแบบกินเครปจิบกาแฟอยู่หน้าร้านเงี้ยแล้วมีคนแต่งตัวเวอร์เดินผ่านมาก็คงแบบอะไรวะเนี่ย จริงเหรอมันมีอะไรไหมที่แบบมันเป็นไอคอนิกในเรื่องในหนังแบบมีอย่างหนึ่งใน Emily in Paris คือเขาไปทำงานในบริษัทฝรั่งเศสถูกไหมคะใช่แล้วก็เชฟที่เขาไปรู้จักพบรักด้วยเป็นคนฝรั่งเศสปกติแล้วไม่มีใครเขาจะปรับตัวเองเพื่อจะคุยเป็นภาษาอังกฤษด้วยคุณไปปารีสคุณต้องพูดภาษาฝรั่งเศสได้อันนี้คือสิ่งที่ไม่ใช่ความเป็นจริงเลยอันนี้ช็อตหนึ่งใน Emily in Paris นะคะเขาอยากได้อาหารที่เหมือนสเต็กที่ well done มั้งคะแต่ว่าเชฟบอกว่าไม่ได้ที่เขาทำมาให้คือมัน perfectly cooked already The chef tells me the steak is correct Well, correct for him, but not correct for me. Maybe I'll educate the chef. You think you're going to change the entire French culture by sending back a steak? You know, I'd be happy to burn it for you, but promise me you'll try it first. นางเอกก็เลยculture shock culture shock แสดงว่าเขา believe in French cuisine มากใช่ทำไมขนมปังบาเกตเนี่ยมันแข็งขนาดนี้มันฟาดหัวหมานี่แบบแตกนะแข็งไม่พอนะยาวด้วยคือคนจะเก็บไว้นานเลยแข็งแต่จริงๆแล้ววันแรกกลับมาบ้านก็ต้องหั่นแล้วก็เข้าช่องเย็นหรือว่าช่องฟรีซไว้ก่อนเลยแต่ถ้าจะกินก็ต้องปิ้งค่ะแล้วมันจะไม่แข็งใช่อาจจะกินผิดวิธีหรือเปล่าเขากินกับอะไรบ้างขนมปังบาเกตตอนเช้าก็จะเป็นเนยเค็มกับแยมหรือว่าบางคนที่ชอบทานไข่ตอนเช้าเขาจะเอาไข่ลวกตั้งเอาไว้หั่นข้างบนนิดนึงแล้วก็เอาขนมปังฉีกออกมาจิ้มนี่ไง French dip เขาบอกว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยชอบกินแบบดิปแสดงว่าจริงๆบาเกตเนี่ยมันเหมือนข้าวคนฝรั่งเศสใช่ไหมถูกต้องค่ะก็ทุกมื้อก็จะต้องมีบาเกตและทุกปีเขาจะมี competition ก็คือมีการแข่งขันว่าบาเกตที่ไหนอร่อยที่สุดมี competition บาเกตด้วยเหรอแล้วเขาก็จะออกมาคนนี้อันดับ1คนไทยไม่มีข้าวอยู่ไม่ได้คนฝรั่งเศสไม่มีขนมปังอยู่ไม่ได้ก็เลยอยากรู้ว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยเขากินขนมปังกันทุกวันขนาดนี้เขารักษาหุ่นกันยังไงฝรั่งเศสอาจจะมีกฎหมายค่อนข้างแรงเรื่องการใช้ส่วนผสมในการทำอาหารอันนี้ห้ามมีส่วนผสมนี้อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพเขาก็จะตัดออกจากเชลฟ์เลยแล้วที่ผมไปอ่านข่าวมาเขาบอกว่าชีโตสน่ะ illegal ไม่ได้เลย M&M ก็ผิดกฎหมายที่ฝรั่งเศสเขาจะเอาออกไม่ให้ขายถ้าเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตจะมี A B C A คือ healthy สุดเมื่อเราเห็นปุ๊บเราก็จะคิด It reminds you ใช่ไหมมันจะทำให้แบบนึกคิดได้ว่าหรือว่าไม่ดีกว่าขนมปังไทยอาจจะมีเนยนมแต่ขนมปังฝรั่งเศสแท้ๆมีแค่น้ำกับยีสต์แล้วก็แป้งคือไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลค่ะไม่งั้นไม่สามารถเรียกเป็นบาเกตได้ซีเรียสขนาดนี้เลยนะออกเป็นกฎหมายว่าบาเกตต้องมีอินกรีเดียนแค่ 3-4 อย่างไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนประเทศไทยกับกะเพราไงคะบางครั้งมีถั่วบ้างไม่มีถั่วบ้างเห็นด้วยเลยใช่ไหมคะผัดกะเพราไม่ควรใส่ถั่วฝักยาวนั่นไงแล้วแบบเอามาพูดถึงเรื่องบาเกตบาเกตมันคือข้าวในบริบทของคนไทยใช่ไหมค่ะผัดกะเพราของคนฝรั่งเศสมันคืออะไรหรอแบบ something you can eat every day กินซุปเห็ดทอเมโตซุปเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าออกไปข้างนอกก็สั่งกินได้ตลอดก็คือแซนด์วิชเย็นๆด้วยนะคะย้ำด้วยกัดไปคือแบบเย็นเจี๊ยบ
ทำไมมันกัดไม่ขาด ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยทานนะต้องลองแข็งแบบว่าฟาดหัวผมเนี่ยผมอาจจะหัวแตกได้นะแต่มันตลกดีอะเวลาเราเห็นคนฝรั่งเศสแบบไปซื้อบักเก็ตแล้วแบบเขาถือย่ามใช่ไหมแล้วบักเก็ตมันจะโผล่มาบักเก็ตโผล่มาเป็นด้ามเลยอะแต่พอพูดถึงบักเก็ตเนี่ยผมรู้สึกว่านะผมชอบกฎหมายที่เขาออกมากำกับส่วนผสมในการทำบักเก็ตมากๆเลยมันทำให้บักเก็ตของเขาลดดั้งเดิม OG ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพอพูดถึงเรื่องกินเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยห้ามกินเร็วเพราะว่าการกินเร็วเนี่ยถือว่าไม่มีมารยาทมันหมายความว่ายังไงอ่ะส่วนใหญ่แล้วอาหารมันจะเสิร์ฟเป็นคอร์สถูกไหมคะ appetizer main dessert appetizer เขาก็ใช้เวลาในการกินทานกินเพื่อจะ main course กำลังทำอยู่แล้วค่อยลงแล้วคนฝรั่งเศสการกินข้าวก็คือได้คุยกันด้วยพักเที่ยงเนี่ยที่ฝรั่งเศสพักเที่ยงได้เกือบ2 ชั่วโมงเลยนะคะใช่แล้วแต่ออฟฟิศนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็สามารถพักเที่ยงค่อนข้างนานเทคไทม์การกินข้าวเที่ยง2 ชั่วโมงนี่โคตรนานเลยนะถ้าเราทำงานเนี่ยหัวหน้าตามเราแล้วอะสมมติว่าถ้าเราไปทานร้านอาหารที่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยหลักการมันเหมือนร้านอาหารแบบเวสเทิร์นทั่วไปไหมแบบ wait to be seated คือแบบเดินไปหน้าร้านปุ๊บแล้วก็รอเขาไปซีทให้เราอะไรเงี้ยถูกต้องค่ะสมมติเดินเข้าไปในร้านอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบออกไปก่อนออกไปยืนข้างนอกแล้วเขาไปนั่งเลยอ่ะจะโดนด่าค่ะจะโดนด่าเลยใช่ไหมใช่ค่ะเขาแบบลุกเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดวันเดินมาพูดเลยเลือกโต๊ะได้ไหมเลือกได้ค่ะแต่ก็ในบริเวณที่เขาแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยใช่มารยาทบนโต๊ะอาหารของฝรั่งเศสมันมีอะไรบ้างวิธีการกินวิธีการหั่นก็ต้องใช้ซ่อมบนมือซ้ายมีดบนมือขวาหั่นให้หั่นพอดีคำเท่านั้นอย่าใหญ่เกินไปอย่าก้มไปเพื่อกินแต่ว่าอาหารต้องมาที่เราโอ้เอลิแกนซ์มากอันนี้เป็นเอลิแกนซ์แฟกต์มากเคี้ยวก็พยายามปิดปากไว้เคี้ยวเสียงดังอะไรเงี้ยไม่ควรทำไมเคี้ยวเสียงดังจังเป็นหมูหรออะไรเงี้ยจริงมันเนี่ยแล้วก็ต้องนั่งหลังตรงนั่งหลังตรงตลอดเวลาโอเคหลังตรงหลังตรงนะคะหลังตรงโอเคหั่นเล็กๆเข้าปากแล้วถ้ามีคนถามคำถามก็บอกว่าแป๊บนึงอะไรเงี้ยแบบแป๊บนึงเคี้ยวอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาคุยกันตอนไหนเนาะ เขาจะคุยกันตอนไหนนะแล้วก็ห้ามเอามือวางบนตักไว้มือบนโต๊ะเท่านั้นแต่ห้ามเอาข้อศอกขึ้นมาห้ามข้อศอกนะคะไม่ได้ no elbows เป็น2 ชั่วโมงที่ค่อนข้างเกรงมากตอนนี้เราคุยมาหมดแล้วเกี่ยวกับฝรั่งเศสเราเข้าใจคอ value ของคนฝรั่งเศสประมาณนึงเลยนะมีอะไรอยากจะบอกไหมเกี่ยวกับแบบว่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมระหว่างฝรั่งเศสกับไทยอะไรที่มันแบบเหมือนหรือไม่เหมือนเล่าได้ไหมอะเล่าเรื่องแบบปากเหม็นนะเราได้ตลกละกันเราได้อะย้ำว่าไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้แคร์เรื่องกลิ่นตัวเท่าไหร่ตั้งแต่วัฒนธรรมสมัยก่อนนะพระเจ้าหลุยส์ต่างๆเขาไม่ได้เน้นการอาบน้ำขนาดนั้นเขาก็จะฉีดน้ำหอมแทนปะแป้งในปัจจุบันก็จะยังมีบ้างคนที่ไม่ค่อยอาบน้ำหรือแปรงฟันเข้าใจแล้วว่าทำไมฝรั่งเศสเนี่ยใช้น้ำหอมกันเยอะ ก็ประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงนะคะพลอยก็ไปซื้อแว่นกันแดดพลอยก็เดินไปหยิบแว่นค่ะจากเชลฟ์มาแล้วก็ไปบอกพนักงานเป็นผู้ชายตัวสูงมากเลยนะหล่อล่ำแล้วก็แบบหน้าตาดีเลยแล้วพลอยว่าขอแว่นตาอันนี้1 อันหน่อยจะเอาแบบซื้อกลับบ้านเขาบอกว่าได้เลยครับกินปากผู้So moral of this story คือ moral of this story is เลือกผู้ชายฝรั่งเศสก็ไปลังดมเขาก่อน เดี๋ยวก็คือเช็ค first อะไรอย่าไปคุยออนไลน์อย่างเดียวนะคะ How to be French 101เนี่ยความรู้สึกพี่นะ freedom of expression number 2 ก็คือต้อง elegance มารยาทบนโต๊ะอาหารมารยาทในการพูดคุยนู่นนี่นั่นนอกจากนี้มันมีอะไรอีกไหมที่แบบว่าโอเค French 101 ที่ทุกคนควรรู้อะไรเงี้ย nationalist ความภาคภูมิใจในการเป็นฝรั่งเศสใช่ว่าฝรั่งเศสมีดีอะไรบ้างดีอย่างนู้นอย่างนี้จะมีความภาคภูมิใจว่าฉันเป็นคนฝรั่งเศสนะหวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลไปไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคทุกคนบ๊ายบายลาไปก่อนบายau revoir อย่าลืม subscribe ช่อง Slangholic ด้วยนะครับ next episode อาจจะเป็นประเทศอิตาลี